ฉันทำเองก็ได้นะคะอย่าขยับผมเอง ผมดูหน่อยยังดีไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แค่ถลอกนิดเดียวผมจะเช็ดแผลให้คุณนะอย่าขยับตัวฉันมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรทนหน่อยนะเสียละให้เธอกลับไปกับผู้กองเหลาแล้วคุณไม่ได้อยู่กับเธอเหรอผมมีธุระอะไรจีบคุณไงคุณเห็นทะเบียนรถคันนั้นหรือเปล่าไม่เห็นแล้วคนขับหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมก็ไม่เห็นเหมือนกันตอนนั้นฟ้ามืดมากอีกฝ่ายส่องไฟสูงมาด้วยฉันเองก็กลัวมากก็เลยวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวถึงขนาดไม่ได้มองเลยว่ารถคันนั้นพุ่งมาหาฉันจริงๆหรือเปล่าช่วงนี้เกิดเรื่องมากมายเกินไปคนไข้ของฉันเสียชีวิตฉันรู้สึกสับสนไปหมดฉันไม่รู้ว่าฉันไม่เป็นไรมันจะดีเองเสร็จแล้วดูสิฝีมือทำแผลไม่เลวนี่แย่อยู่แล้วอาจารย์เก่งย่อมมีลูกศิษย์เก่งชมเกินไปแล้วเรื่องทำแผลฉันสู้คุณไม่ได้หรอกแหมอาจารย์น่ะไม่ใช่คุณหรอกอะไรนะพยาบาลที่อิซาย่าคนนั้นน่ะคุณเคยเจอเธออยู่อ๋อผู้หญิงคนที่คราวก่อนดื่มเหล้าอยู่ในบาร์คนนั้นใช่มนุษยสัมพันธ์กว้างขวางใช้ได้รู้ไหมว่าอัตราการคัดออกของโรงเรียนฮันเตอร์คือเท่าไหร่ได้ยินว่าเป็นการฝึกแบบนรก 90%น่ะสัปดาห์นั้นพวกเราผ่านกันแค่14คนถ้าไม่ใช่เพราะคุณร้องเรียนผมซะก่อนอาทิตย์นั้นผมจะได้ที่1นี่ระหว่างตอนฝึกก็บาดเจ็บตลอดวิ่งเข้าห้องพยาบาลแทบทุกวันเลยพยาบาลคนนั้นอายุไล่เลี่ยกับผมทำแผลให้ผมจริงจังมากตัดผ้าก๊อซออกมาสวยงามแล้วยังท่องกลอนกับแผลผมด้วยท่องกลอนเหรอใช่ความรักแสนสั้นลืมเลือนยาวนานคิดถึงเป็นฝุ่นผงเป็นฝุ่นผงก็ยังคิดถึงเป็นกลอนที่ผมได้ยินจากปากของเธอชอบเนรูดาเธอคิดจะหลีคุณนะสิผมไม่รู้คุณก็ชอบเธอเหรอผมชอบดูท่าทางตอนที่เธอทำแผลชอบผ้าก๊อซที่เธอพันชอบน้ำเสียงที่เธอท่องกลอนด้วยเธอเชื่อว่าท่องกลอนกับแผลจะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะเพี้ยนจริงนั่นสิไม่มีอ้างอิงทางการแพทย์สักนิดแต่เธอก็เชื่ออย่างไม่สงสัยทุกคนล้วนมีความเชื่อที่เป็นของตัวเองในสายตาคนอื่นมันไม่มีเหตุผลเลยเหมือนที่คุณมีต่อจัวหลานเมื่อกี้คุณออกมาเพราะกลัวผมพูดชื่อเขาออกมาใช่ไหมคุณไม่อยากสงสัยเขาเพราะงั้นถึงได้หนีถูกไหมฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้หนีอีกแล้วจะหนีไปไหนถ้าปืนกระบอกบนเรือนั่นเป็นของเขาจริงคุณยังจะเชื่อเขาไหมเสียงผู้จ๋าเสียงผู้จ๋า
นี่ลุกอะไรของคุณเนี่ย คุณทำอะไรอะทุเรียนเหรอ คุณซื้อทุเรียนเป็นด้วยเหรอโอ้พระเจ้าช่วย คุณคงไม่ได้จะทำเค้กทุเรียนหรอกนะ ล้มเหลวแล้ว อืม เฮ้ยไม่น่าผิดนะ ผมทำตามในเน็ตทีละขั้นตอนเลยนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อบความร้อน 180 องศา2 ด้านเท่ากันครึ่งชั่วโมง คุณปรับไว้แค่ด้านเดียวหัวหน้าเหลียง ผมก็ว่าแล้ว คุณไม่ต้องกลับหน่วยเหรอ ผมลาหยุดนะ โอ้ ทำไมเหรอ ถึงจะไม่อยากยอมรับ แต่ว่าในเวลานี้ได้เห็นคุณอยู่ที่บ้าน ก็รู้สึกสบายใจมาก ผมรู้อยู่แล้ว แต่ว่าทำไมอยู่ๆคุณถึงทำเค้กทุเรียนล่ะ ผมคิดว่า คุณน่าจะกินของหวานๆปลอบขวัญหน่อยอะนะ ครับอาหลาว อ๋อ อยู่บ้านนะครับ ได้ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ ผมไปรับเสียที่สอนอนะ ฮะ ฉันจะไปกับคุณด้วย แล้วคุณรู้ได้ยังไง ดูภายนอก ผู้ตายใช้นิ้วหัวแม่มือเหนี่ยวไกปืนยิงกรอกปากก็จริง แต่กระโหลกหลังของผู้ตายถูกเปิดออกทั้งหมด แล้วยังไง เมื่อครู่ผมเทียบดูแล้ว คดียิงกรอกปากส่วนใหญ่ที่กระโหลกหลังถูกเปิดออกทั้งหมดคือใช้นิ้วชี้เหนี่ยวไกลปืน ถ้าใช้นิ้วหัวแม่มือเหนี่ยวไกปืนในคดีที่มีทั้งหมด ส่วนที่ทะลุควรจะเป็นคอด้านหลัง ถ้าไม่ใช่ความบังเอิญนั่นก็แปลว่า มันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย และหลังจากที่เขาถูกฆ่าก็จัดฉากให้เหมือนการฆ่าตัวตาย รีบหาบริษัทพิมพ์สามมิติทั้งตลาด แล้วตามประธานโจมาคุยหน่อย เธอเป็นลูกสาวของผู้กองเหลาจริงเหรอ ใช่แล้ว น่าแปลกมาก ถ้าคุณรู้จักเธอเมื่อก่อนนี้ ก็อาจจะให้อภัยเธอในตอนนี้ก็ได้ ก็อาจจะ นี่ คุณมองออกได้ยังไงว่าการฆ่าตัวตายนั้นมีปัญหา คุณลืมไปแล้วเหรอว่าฉันชอบอ่านนิยายสืบสวน ประสบการณ์ที่เราเคยคิดว่าไร้ประโยชน์พวกนั้น สุดท้ายในชั่วพริบตาหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งใจจะแสดงคุณค่าออกมาไง แล้วก็ความเคยชินนี้ของฉันได้รับอิทธิพลมาจากจั๋วหลาน แล้วไงต่อ เพราะงั้นการสันนิษฐานของคุณเมื่อคืนนี้ มันไม่มีอยู่ ถ้าเขาเป็นเจ้าของปืนกระบอกนั้นจริง ตอนที่เขาจัดฉากฆ่าตัวตายน่ะ ไม่น่าจะสะเพร่าทิ้งช่องโหว่ในจุดนี้เอาไว้ อ๋อ พูดมาตั้งเยอะแยะ ที่แท้ก็เพื่อเขาเหรอ ฉันทำเพื่อตัวเอง อดีต ฉันก็มี แต่ฉันไม่มีทางเสียเซนส์ของฉัน ในการวิเคราะห์ปัจจุบันเพราะอดีตแน่นอน ฉันหวังให้ทางตำรวจรีบไขคดี ใช้ความจริงพิสูจน์ว่าคุณผิด ผมก็หวังว่าคุณจะชนะ ผมหวังว่าอดีตนี้จะไม่ทำร้ายคุณ ผมเคยบอกว่าที่ผมสนใจไม่ใช่แพ้ชนะ แต่เป็นคน ทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่ได้ว่าตื่นขึ้นมา จะมาเห็นคนสวีทกัน ฉันต้องไปแล้ว อ
นุ่มน้อยวัยแรกรุ่นจริงๆเลย ฉันก็เป็นหนุ่มน้อยอยู่แล้ว เอ๊ะป้าถามฉันว่าพี่กับเสี่ยชูคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจะให้ตอบว่ายังไง รูปที่เธอถ่ายไปเมื่อกี้ ให้ตายฉันก็ไม่ลบหรอก ส่งไปให้เธอ ส่งไปให้เธอด้วย ส่งให้ฉันรูปหนึ่งด้วย โอ้ อยู่มาตั้งนานเพิ่งได้เห็นของดีอ่ะ เมื่อวานมีคนไข้รับเข้ามาแผนกเราในระหว่างการรักษา ถูกชายสวมรอยเป็นหมอพาตัวไป เรื่องที่เกิดขึ้นต่อมา ผมว่าทุกคนได้ยินกันหมดแล้ว เกี่ยวกับที่มาและเบื้องหลังของคนไข้และทางตำรวจ หลังจากนั้นผมไม่อยากพูดมาก ที่อยากเน้นย้ำคือ ความรับผิดชอบในฐานะแพทย์ของเรา ตอนที่เกิดเหตุในตารางเวรเป็นเวรของใคร ฉันเองค่ะ หัวหน้า ตอนนั้นคุณอยู่ที่ห้องเวรหรือห้องคนไข้ ฉัน อยู่ที่บ้าน เพราะอะไร ฉันสลับเวรกับเซียวเซียว ใครขอ ฉันอยากพักผ่อนนะคะ แล้วได้รับอนุญาตจากหมอหัวหน้าหรือเปล่า ไม่ค่ะ รู้ไหมว่าการเปลี่ยนเวรโดยพละการน่ะเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับของแผนกน่ะ ฉันรู้ค่ะ คุณรู้แล้วยังจะทำอีกเหรอ หัวหน้าครับ คืออย่างนี้ เมื่อคืนวานเสี่ยชูติดตามหน่วยรบพิเศษ ออกทำภารกิจ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องกฎเกณฑ์ข้อบังคับ แล้วอะไรคือกฎเกณฑ์ล่ะคือวินัยที่อยู่เหนือความคิดส่วนบุคคล ในโรงพยาบาลใหญ่ขนาดนี้ กฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆทุกข้อล้วนเป็นการแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อน้ำตา ค่อยๆกำหนดขึ้นมาอดนอนทั้งคืนสับเปลี่ยนเวรได้ เวลาจะเป็นลาหยุดได้ แต่ต้องรักษาให้อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไข กฎเกณฑ์ไม่อย่างนั้นใครฝ่าฝืนคนนั้นรับผิดชอบ ของพวกนี้เอาไปจากโต๊ะของฉันก่อนหน้านี้สินะคะ รอคนทำปากกาหาอีกรอบ ก็คงออกจากแผนกฉุกเฉินแล้ว วางใจเถอะ ผมจะไปคุยกับหัวหน้า ขอให้คุณกลับมาอีกครั้ง เป็นครั้งแรกจริงๆที่ฉันหวัง รีบทำมันหายซะให้หมด เสี่ยชู ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไร คุณต้องจำเอาไว้ คุณมีศักยภาพจะเป็นหมอที่ดีได้ ขอบคุณค่ะอาจารย์ แค่ศักยภาพนะ หมอเสี้ยจะพยายามค่ะ เสี่ยชู เธอจะไปตอนนี้เลยเหรอ ฉันก็ถูกลงโทษที่เขียนรายงานเหมือนกัน อ๋อ ที่จริงแล้ว เธอกับหัวหน้ากองคนนั้นสนิทกันไม่ใช่เหรอ เธอให้เขาช่วยขอร้องแทนเธอก็ได้นี่ ไม่เอาหรอกสำหรับผลการจัดการเรื่องนี้ ฉันไม่ปฏิเสธ ฉันมีเพียงคำถามเดียวที่อยากถามเธอ อะไรเหรอ เธอช่วยอยู่เวรให้ฉัน
เป็นสิ่งที่ออกมาจากใจใช่ไหม แน่นอน วันนั้นพอเธอไปแล้วฉันก็จัดระเบียบประวัติคนไข้และเอกสารตรวจจากห้องแลบทีแรกคิดว่าทำงานในมือเสร็จแล้วจะไปบอกอาจารย์ ใครจะรู้ว่าจะเกิดเรื่องนั้นขึ้น ฉันยุ่งอยู่กับการตามหาคนไข้รีบไปดูกล้องวงจรปิด ก็เลยลืมไปหมดว่าต้องบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ ฉันยอมรับว่าเรื่องนี้ฉันเลินเล่อแต่ก็โทษฉันทั้งหมดไม่ได้ ฉันอยู่เวรแทนเธอแล้ว ไม่จำเป็นต้องรับโทษแทนอีก เธอจะด่าฉันว่าเห็นแก่ตัวใจแคบหรือไม่รับผิดชอบก็ได้ ถึงยังไงฉันก็ไม่อยากไปแผนกฉุกเฉิน เมื่อกี้ที่ฉันไม่ได้พูดอะไร ไม่ใช่จงใจแกล้งเธอ แต่เพราะอยากปกป้องตัวเอง แต่ว่าเธอจะไม่เชื่อฉันก็ได้ ฉันเชื่อ ถึงเธอจะเห็นแก่ตัวใจแคบไม่รับผิดชอบ แต่เธอก็ไม่ใช่คนเลว เสี่ยชู เธอไปขอให้หัวหน้ากองช่วยได้นะ ถ้าเขาช่วยพูดให้ก็จะเป็นประโยชน์มาก ผิดแล้วก็คือผิด ฉันยอมรับโทษ ขอให้เธอโชคดี เธอก็เหมือนกัน ฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่า บอกอะไรผมเหรอ ก็ฉันนึกว่าเป็นญาติคนไข้ เดี๋ยวนี้เข้ากับญาติคนไข้ได้ดีแล้วเหรอ มีคนส่งของกินให้ด้วย สำเร็จแล้วเหรอ ลองชิมดู ฉันหิวสุดๆเลย ลองชิมสักหน่อย รสชาติไม่เลวเลย กินได้รสชาติอะไรถึงเป็นรสชาติไม่เลวเนี่ย